พอแต่แม่ย่ากลับมาก็พาท่านจกข้าวเหนียวเลยค่ะทุกคนแม่ย่ายังไม่เคยลองข้าวเหนียวดำวันนี้ก็เลยจะทำข้าวเหนียวดำอีกครั้งหนึ่งค่ะครั้งที่แล้วเราก็เอาข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาวมาผสมกันนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าใช้ข้าวเหนียวดำเยอะเกินไปหน่อยครั้งที่แล้วข้าวเหนียวของเราก็เลยไม่ค่อยเหนียวนุ่มสักเท่าไหร่แต่ครั้งนี้เราก็แช่ข้ามคืนไว้เลยค่ะแล้วพอตื่นเช้ามาแล้วก็เอาเนื้อหมูมาเมื่อคืนนี้เพื่อนส่งเมนูน้ำตกมาอวดก็รู้สึกว่าอยากจะกินเมนูน้ำตกเหมือนกันวันนี้ก็เลยจัดเลยค่ะทุกคนเราไม่มีเนื้อหมูส่วนสันคอเนาะเราก็เลยใช้หมูอันนี้แหละและเพื่อไม่ให้หมูของเรามันแข็งเราก็เอามาทุบเหมือนตอนต้นวิดีโอเลยค่ะแล้วเราก็จะหมักหมูทิ้งไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็มานึ่งข้าวเหนียวกันค่ะแล้ววันนี้เราก็จะเอาข้าวเหนียวดำมาคลุกกับมะพร้าวด้วยนะคะเป็นของทานเล่นที่เราชอบมากเลยในสมัยเด็กๆเราก็เลยจะทำให้พ่อปู่แม่ย่าแล้วก็สามีของเราลองชิมดูตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็มาเตรียมผักกันเลยค่ะเพื่อนๆจะใส่ผักเยอะๆกันเลยนะคะเพื่อนๆและหมูของเราก็จะเอามาย่างกับกระทะแบบนี้เลยค่ะเราก็จะย่างแบบนี้กลับไปกลับมาจนหมูสุกเลยค่ะย่างแบบนี้มันอาจจะไม่อร่อยเท่ากับย่างถ่านแต่ก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วดีค่ะเพื่อนๆเราลองชิมหมูดูแลเราก็รู้สึกว่าเอามาทุบนี่มันก็เข้าท่าดีนะหมูมันไม่แข็งเหมือนครั้งที่เราเคยทำมาและตอนนี้เราก็มาทำน้ำตกหมูกันค่ะเพื่อนๆจะใส่พริกป่นลงไปนิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วน้ำปลาแล้วก็ผงมะนาวค่ะจากวิดีโอที่ผ่านมาที่เราใช้ผงมะนาวจะมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาถามเยอะเลยค่ะว่าใช้ผงมะนาวมันอร่อยไหมเอาแบบส่วนตัวเลยนะคะทุกคนมันอร่อยเหมือนมะนาวสดเลยค่ะเพื่อนๆหรือมันแล้วแต่ยี่ห้อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะน้ำตกหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสีอาจจะจืดไปนิดนึงนะคะทุกคนแต่อยากจะบอกว่ารสชาติอร่อยมากและอันนี้ก็คือข้าวเหนียวดำเราเอามาคลุกกับน้ำตาลเกลือแล้วก็มะพร้าวหลังจากที่แม่ย่าได้ลองชิมข้าวเหนียวดำคลุกมะพร้าวอ่อนทันชอบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสามีปั้นข้าวเหนียวไว้รอเลยค่ะ yes It's okay now. Perfect temperature. Stick a recipe, make rest balls. right I don't remember in the past, but it's been way too hot. It's burned my hands. This is good. I remember this now. You remember? So good. thank you ค่ะ Oh, thank you. I love it. thank you ค่ะเหนียว yes sorry Delicious. Over the rest ball. yes Oh, my goodness. Thank you. thank you ค่ะ thank you like sticky rice A lot. Yeah, it's so fun because it looks different. right how about It's just pretty. It's good. It's a little chewier. Yeah. I like it. me too You're good. I don't know what this is about. Cabbage. Cabbage. Yeah. This is very intense and spicy. And you take a bite from these things to kind of cool your mouth down a little bit. you can use your hand yes Someone's on, yes. Sorry for jumping in the middle of the video. I wanted to. That's very good. I really like it. Thank you. thank you ค่ะ So, what a fun treat. yeah right I like it So I'm so much to sorry do. it's not like sticky enough It's fine. It's okay. You don't mind that I'm making a mess. do you like it Neil I love it. Well, never would think of eating something like this without you. thank you Thank you, Cut. No. I love it. thank you Thank